วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hobby Walk นะครับหรือว่า DIY RC Plane สำหรับคนที่ชอบทำเครื่องบินบังคับวิทยุเล่นเองนะครับวันนี้นะครับเรามีเครื่องบินเชสนา182ที่เพิ่งทำเสร็จมาให้ดูนะครับลำนี้เป็นเครื่องบินเชสนาสกายเลนนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมด้วยที่ผมได้ทำเครื่องบินรุ่นนี้นะครับเครื่องบินเชสนา182ลำนี้นะครับปีกยาว1เมตร20เซนติเมตรนะครับส่วนปีกเมตร20เนี่ยวัดตรงไหนก็คือวัดตรงเส้นสีดำตรงนี้เลยนะครับระหว่างเส้นสีดำตรงนี้ไปจนถึงเส้นสีดำอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือเมตร20นะแต่ว่าข้างๆปีกเนี่ยที่เป็นส่วนเสริมมาเนี่ยผมถือว่าเป็นออปชั่นเสริมนะครับถ้ารวมตรงนี้ด้วยเนี่ยก็1เมตร28เซนติเมตรนะครับเครื่องบินเชสนา182ลำนี้นะครับเป็นเครื่องบินที่สร้างจากโฟมทั้งหมดเลยลำตัวนะครับผมใช้โฟมอัด5มิลในการสร้างนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่เป็นโฟมปอน 3A นะครับส่วนปีกนะครับสร้างจากโฟมปอน 3A แล้วก็ดามปีกด้วยแท่งคาร์บอน10มิลยาว1เมตรดามเข้าไปในปีกตัวนี้คุณผู้ชมลำนี้นะครับเป็นเครื่องบิน4 Channel นะครับใช้เซอร์โวทั้งหมด5ตัวนะครับแยกส่วนไปเลยคุณผู้ชมของใครของมันเลยนะครับ Elevator 1ตัว Rudder 1ตัว Aileron อย่างละตัวก็เป็น2ตัวนะครับแล้วที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของการเลี้ยวล้อหน้านะครับตรงนี้มีเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัวนะครับส่วนขั้นตอนการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยผมได้ลงคลิปเอาไว้แล้วนะครับก็น่าจะเป็นคลิปที่แล้วแหละคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นการสร้างเครื่องบินบังคับรุ่นนี้ทั้งหมดเลยนะครับยังไงก็ลองกลับเข้าไปดูแล้วกันคุณผู้ชมในการสร้างตอนแรกนะครับส่วนชุดไฟนะครับคุณผู้ชมครับลำนี้ผมใช้มอเตอร์ 1,400 kV นะครับใบพัด8นิ้วนะแต่ว่าเป็น8นิ้วแบบ3แฉกนะครับเป็นใบพัด8x6ส่วนสปีดคอนโทรลที่ใช้นะครับก็เป็นสปีดคอนโทรลแบบ40แอมป์ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับผมก็จะใช้แบตเตอรี่ลิโพ3เซลล์นะครับ 11.1 โวลต์ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับลำนี้ไม่เน้นบินนานคุณผู้ชมเน้นบินขึ้นบินดีบินชิวก็พอแล้วนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเป็นการสร้างครั้งแรกในชีวิตผมคุณผู้ชมสิ่งที่เรามีเนี่ยเราจะมีแค่แบบแปลนของเครื่องบินลำนี้เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้แบบแปลนตัวนี้นะคุณสามารถไปดาวน์โหลดได้ในคอมเมนต์ได้เลยผมจะทิ้งแบบแปลนเอาไว้ให้ในเมนต์แรกนะครับกดเข้าไปดาวน์โหลดแล้วปริ้นออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ First Flight นะครับพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมา First Flight ให้ดูคุณผู้ชมผมสัญญาเลยนะครับวันนี้ทำเสร็จอยากจะบินแล้วแต่ว่ามันเสร็จประมาณ 6 โมงเย็นแล้วอ่ะคุณผู้ชมก็เลยถอดใจยังไม่บินดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะไว้บินพรุ่งนี้ดีกว่านะครับยังไงพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา First Flight เครื่องบินเชสนา182ให้คุณผู้ชมได้ดูเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะช่วยกันภาวนาด้วยนะครับขอให้มันบินขึ้นแล้วกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคุณผู้ชมขอให้มันบินขึ้นนะครับพรุ่งนี้ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ